คุณบุญหล่อ รถคุณก็ต้องสามารถภายหลังรถก็ลงของได้ประตูนี้ก็ลงของเสร็จก็เอารถไปเราต้องชื่อไว้ได้หรอครับเอาเวลาชมคนนะครับครับผม
เซลฟี่พี่จะต่อยหน่อยออกมามองไม่เห็นใช่ปะเอาลิ้นก็ได้เอาเน้นวิวเน้นวิว เมื่อกี้นี้รถตกถนนอันนี้นะครับ